โออิชิไอซ์เลมอนทีแมตช์สนุกหลุดกรอบความสดชื่นสวัสดีทุกคนทางบ้านก่อนสวัสดีนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการร้นฟีดครับคือวันนี้จะได้กลิ่นอายใหม่ๆกลิ่นอายใหม่จะมีแต่คนพูดไม่มีคนฟังเข้าเรื่องสักนิดนึงเข้าเรื่องตอนนี้ผมจะบอกว่ามีฟีดน่าสนใจอย่างหนึ่งเป็น AI ที่เขาเรียกว่าอะไรนะฟิวชั่นอันนี้คือเจนภาพขึ้นมาเป็นแบบเป็นในธีมที่แบบเป็นธีมที่ว่าแบบเหมือนสัตว์ประจำชาติถ้าสมมติผู้นำประเทศเป็นแบบเอาสัตว์ประจำชาติหรือสัตว์ประจำชาติมาเป็นผู้นำประเทศอะไรเงี้ยจะเป็นทรงไหนอะไรเงี้ยเหมือนพูดในหนังในพวกเกมอะไรใช่ผมดูเป็นชั่วโมงนะจริงๆมันเซอร์ไพรส์ตรงที่แบบเราไม่รู้ว่าประเทศเนี้ยสัตว์ประจำชาติคืออะไรคือบางทีเราคนไทยคนค่อนข้างรู้นะของไทยค่อนข้างแมสของไทยแมสคือช้างช้างแต่จริงมันมีหลายประเทศที่แบบจะมีช้างแอฟริกาที่แบบผมจำไม่ได้ว่าประเทศไหนแต่มีที่แบบมีคล้ายๆกับเรามันมีหลายประเทศมากเลยเหรอใช่มีเยอะมากคุณลองไปดูแล้วมีอีกฟีดหนึ่งผมอยากบอกคุณผมเลี้ยงหมาแล้วผมจะชอบดูเกี่ยวกับหมาด้วยคือจะมีหมาแล้วนี่ชื่อน้องแรปเตอร์เขาเป็นสุนัขแบบ IQ 180 plus เลยรู้ได้ไงมันวัดได้ด้วยเหรอหมาวัดได้ด้วยเหรอโหคือเอาง่ายสมมติว่าคุณคุยกับหมาอย่างเงี้ยเขาสามารถพยักหน้าตอบคุณได้บ้าคุณดูชื่อปีเตอร์ไหมชื่อแรปเตอร์ไหมเห็นปะขออีกคลิปหนึ่งที่บอกให้ไปดุน้องอันไหนลองดุน้องดิดุยังไงพันอะไรเยอรมันเชฟเฟิร์ดเหรอไม่ใช่เชฟเฟิร์ดปะคือพันเนี้ยต้องบอกว่าแบบ IQ สูงอยู่แล้วแบบที่เป็นหมาตำรวจเขาจะเรียกหมาตำรวจที่คนเข้าใจกันแล้วไปฝึกแต่นี่คือแบบเชื่องมากเข้าคือถึงแขกรับเชิญของเราวันนี้เลยโอเควันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมพูดเลยว่าผมขอมาทำเลยด้วยซ้ำจริงเหรอคุณอยากคุยกับเขาเลยผมเป็นแฟนเพลงเขาจริงๆใบ้นะคือเขาเป็นนักร้องชายแห่งยุคยังไงอีกแล้วไม่ใช่แค่นักร้องชายนักแสดงก็แบบกวาดรางวัลโปรดิวซ์เพลงแต่งเพลงเองก็ได้คือครบเครื่องทุกอย่างในที่วงการบันเทิงไทยต้องการจับอะไรก็เป็นทองเป็นคำใบ้เหรอจะเป็นอันนี้เป็นการหินเชื่อว่ามีหลายคนรู้แล้วครับผมถ้าพร้อมแล้วนะไปพบกับเขาเลยครับคุณเจฟซัตเตอร์สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เจฟโอเคตลกเลยได้แล้วคือตอนที่พี่เจฟรู้รายการนี้ติดต่อไปคือรู้เลยไหมว่าพิธีกรเป็นใครคือเราปฏิเสธเลยไม่รู้อยู่แล้วเคยดูอยู่แล้วจริงเหรอพี่เจฟเคยดูรายการนี้เหรอเคยเห็นอยู่เรารู้ว่าปกติจะเป็นเฟยแล้วเป็นเฟยคู่เตเฟยคู่ม้าแต่วันนี้แบบขอมาเลยเพราะว่าจะมาสัมภาษณ์เจฟเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยไปคอนเสิร์ตผมมาใช่ไปด้วยเหรอใช่โอ้โหไป2 วันติดเลยครับนี่เขาคุณวันเสาร์เว้ยคุณไปกี่วัน1 วันโอ้ไม่ใจพอไหนเล่ามาซิว่าเป็นแฟนเพลงเขาจะอะไรบ้างเล่ามาซิเป็นคุณวันเสาร์ตัวปลอมหรือตัวจริงเขาเป็นแฟนเพลงเนี่ยไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะผมสามารถเล่าเส้นทางได้เลยผมเป็นเริ่มจากอะไรยังไงเดี๋ยวผมสามารถเส้นทางได้เลยสัมภาษณ์คุณด้วยผมเล่าแบบโรดแมพของผมได้เลยว่าขิงกันงั้นเราทำตามธรรมเนียมก่อนธรรมเนียมเราคือล้นฟีดใช่ไหมเราต้องดูฟีดของคุณเจฟหน่อยว่าฟีดวันๆคุณดูอะไรบ้างคือเมื่อวานลองเปิดดูแล้วหรือเปล่าเจอแต่อะไรรู้ป่ะกล้ามหมายถึงว่าการออกกำลังกายใช่ป่ะใช่เพราะช่วงนี้คือเล่นฟิตหุ่นใช่ป่ะเราเล่นเองหรือว่ามีเล่นเองมันเลยต้องแบบหาข้อมูลเพื่อเป็นอินสปิเรชันให้เราดูหุ่นเขาเป็นใช่ดูแล้วก็แบบว่าพยายามจะปั้นให้ได้เพราะว่ามันมีงานที่ต้องใช้ไงเดี๋ยวเราพูดถึงงานเดี๋ยวมีแน่นอนก็เป็นพวกออกกำลังกายมีอีกไหมชอบดูคลิปตลกจริงเหรอดูได้เป็นแบบไปเรื่อยๆเลยคือฟีดเนี่ยเวลาเราดู1 คลิปเนี่ยมันจะยิงแบบใช่มันจะแล้วก็รีบแล้วปกติเวลาดูคลิปตัวละครแล้วออกมาดังๆคนเดียวแล้วมันเป็นเหมือนแกตอนไปก่อนนอนแล้วพอเราเสร็จแล้วก็แบบอันต่อไปก็ขำต่อแล้วก็ขำต่อเรื่อยๆเข้าเรื่องไหนช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นปีทองของพี่เจฟเลยปีทองคำของคุณทองคำกว่าทุกรางวัลเอางี้ดีกว่าตั้งแต่ต้นปีมารับเยอะมากแล้วใช่ไหมกี่อันตอนนี้ประมาณ10 กว่า10นิดๆน้ำเสียงขออวดกว่านี้ได้ไหมประมาณกี่รางวัลแล้วครับก็ประมาณ10 กว่านิดครับรางวัลไหนที่คือไม่ชอบอวดไงก็มันเป็นอวดแบบไม่ต่อเขา10 นิดรางวัลไหนที่ภูมิใจที่สุดภูมิใจทุกรางวัลเพราะว่าทุกรางวัลมันคือแรงซัพพอร์ตของหลายๆคนอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่คุณวันเสาร์ก็แบบคนอื่นๆด้วยที่ชื่นชอบผลงานเราอะไรเงี้ยมันก็น่าประทับใจอะไรเงี้ยก็มีรางวัลแบบเบสอัลบั้มอย่างเงี้ยที่
ที่เป็นอัลบั้มแรกในชีวิตแล้วได้อย่างเงี้ยมันก็แบบโอ้ได้ไงอะไรเงี้ยมันก็มีความประทับใจแล้วอย่างนี้เวลาขึ้นรับรางวัลทุกครั้งมันต้องแบบสปีชคุณเป็นคนสปีชเก่งปะไม่เก่งเลยครับเพราะหลังๆพูดอะไรไม่รู้ออกทะเล ดูอยู่ที่บอกว่ากากหมูอะไรไม่แต่ว่าแต่ก่อนจะเป็นกากหมูอันแรกๆมันต้องมีเก่งบ้างแหละว่าเหมือนต้องเตรียมว่าต้องพูดดีๆบ้างใช่ป่ะครั้งแรกที่รับรางวัลจำได้ว่า Best Artist of the Year เป็นสายท่องป่ะเป็นสายแบบเฮ้ยฉันจะพูดอย่างนี้อะไรอย่างงี้ป่ะไม่ท่องแต่ว่าจำคร่าวๆลากมาในหัวคร่าวๆว่าโอเคสมมุติว่า4รางวัลเนี้ยพูดไปแล้วพูดอีกไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ถือว่าไม่อยากพูดซ้ำครั้งที่แล้วก็พูดอะไรดีวะแม่งตลกแล้วกันเผื่อคนง่วงใช่เพราะถ้ามาไว้ตลกคือรู้เลยว่าคนนี้รับมาเยอะแล้วใช่คือคนนี้แบบถ้าซึ้งเนี่ยแรกงานแรกถ้าซึ้งไหนมาซึ้งคุณรู้ว่างานแรกแต่ถ้ารับบ่อยจะเริ่มแบบมาเวตลกบ้างดีกว่ารับจนช่ำแล้วตลกบ้างดีกว่าเพราะฉะนั้นในฐานะคนคุณเป็นสาวทั้งสองคนขอแสดงความยินดีด้วยขอบคุณครับเป็นหนึ่งในแรงซัพพอร์ตต่อไปโอเคเข้าเรื่องคิวงานเพราะเราจริงเราเป็นแบบนี้เราเคยไปดูคอนเสิร์ตแค่ครั้งเดียวแต่ว่าเราไม่เคยไปตามงานเฟสติวัลเลยช่วงนี้เราเฟสติวัลเยอะใช่ป่ะมันก็จะมีช่วงเฟสติวัลมันก็จะมีช่วงเฟสทีฟช่วงสงกรานต์อย่างเงี้ยรับจนรู้สึกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ทีมบอกรับไหวหรอจริงอะไรเงี้ยแล้วเราบอกน่าจะไหวมั้งแล้วพอมาดูจริงๆแบบโหไม่ไหวรู้เลยว่าตัวเองจะไม่ไหวแน่นอนเพราะว่าถ้าร้องเพลงขนาดนั้นคุณภาพมันจะไม่ได้เต็มร้อยเลยบอกเขาว่าตัดไปก่อนวันหนึ่งขอพักระหว่างกลางเพื่อที่เราจะได้แบบว่าพักได้ด้วยอะไรเงี้ยเรามีเซตไว้ป่ะว่า energy ของเฟสติวัลนี้จะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยหรือว่าเราก็เล่นตามแบบจอยๆไปเลยเราเปลี่ยนลิสต์ทุกที่ไปซึ่งปัญหาก็คืออยู่ที่เรานั่นแหละที่จะจำเนื้อสิ่งเหล่านั้นออกไปอะไรเงี้ยแต่ว่ามีปัญหาเรื่องจำเนื้อด้วยเหรอมีปัญหามากๆเลยเพราะว่าคือผมเนี่ยเป็นคนที่เขียนเพลงเองแล้วก่อนจะไปถึงดับนั้นน่ะแม่งเคยไปอยู่ตรงอื่นมาโอเคมันก็จะไอ้กับก่อนหลุดมาบ้างเวิร์ดหนึ่งแม่งเคยไปอยู่เวิร์ดสองมาฮุกมันไม่เคยเป็นคำนี้มาก่อนคือเวลาผิดเราไม่ได้เล่นมั่นเหรอเล่นมั่นปะไม่เล่นมั่นเพราะว่าเราจะต้องให้คนดูร้องก่อนนึกว่าผิดเราเล่นแบบเล่นมั่นว่าก็กูอยากเป็นเราจะมองหาคุณวันเสาร์ก่อนแล้วก็อ่านปากร้องไปก่อนนะเดี๋ยวช่วงนี้แบบขออ่านปากก่อนช่วยพาผมกลับไปที่เดิมหน่อยช่วยพาผมกลับไปในทางที่ผมควรจะไปหน่อยคุณวันเสาร์เป็นแสงสว่างนำทางให้คุณเจบนเวทีเหมือนกันอันนี้เขาเรียกว่าซัพพอร์ตนี่คือเขาเรียกว่าอะไรซัพพอร์ตแก้ไขสถานการณ์แบบที่แบบโปรเฟชชั่นอลอยู่นะที่ไม่ควรทำแต่จริงๆพูดถึงการลืมเนี้ยเป็นทรมาผมเหมือนกันนะผมเคยไปงานหนึ่งแล้วจำได้ว่าเล่นมือปืนนั่นแหละแล้วแบบลืมไปเลยมันแบงค์เลยใช่ป่ะแล้วไปเล่นใหม่อีกรอบเดี๋ยวบอกคนดูว่าขอเล่นใหม่อีกรอบนึงเล่นใหม่อีกรอบนึงก็ผิดเหมือนเดิมแล้วก็ผิดที่เดิมป่ะหรือว่าที่ใหม่ผิดที่เดิมเพราะลืมเนื้อที่เดิมพอมันผิดร่องแล้วมันก็จะไปต่อไม่ได้กลายเป็นว่าหลังจากนั้นเรากลัวจะลืมเนื้ออะไรเงี้ยก็เลยต้องซ้อมไม่มากขึ้นซ้อมไม่หนักขึ้นหลังจากนี้ไม่ค่อยลืมแล้วไม่ค่อยเขียนอะไรอย่างเงี้ยเขียนที่มืออะไรไม่ค่อยเพราะว่าเขียนที่มือมันจะมีเหงื่อแล้วมันก็จะเขียนตามร่องมากกว่าถ้าสมมติว่าจำไม่ได้เพราะว่าเวลาจะทำไมก็แค่หัวฮุกสมมติว่าคำว่าแบบใช่มันจะมีจุดที่เราชอบจำไม่ได้ใช่ไหมอยากก่อนอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยอันนี้พูดจริงไม่ได้นี่จริงเขียนระหว่างนิ้วเนี่ยตรงเนี้ยถ้าสมมติอย่างเงี้ยมันเห็นชัดเลยอันนี้ก็แบบเท่จังเลยสักตรงนิ้วด้วยเราสักหายไปเลยก็ถือว่าเป็นคนหัวไวเพราะที่ผ่านมาผมเห็นนะผมยังไม่เห็นเป็นการผิดพลาดแบบเลยออกมาแบบขำออกมาเลยแต่เขาดูแบบโหทุกอย่างได้แล้วไปต่อได้มีเหรอมีคนฟ้องก็มีคนฟ้องก็มีมันเป็นยังไงผมว่าไปไปเล่นภาคเหนือแล้วก่อนหน้านั้นผมไปเชียงใหม่มาแล้วจะไปเชียงรายต่อแล้วแบบผมกะจบเลยเท่เลยแบบบรรยากาศมันแบบดาร์กมากเพลงมือปืนฝากตัวรับใช้ในหัวคือกูอยู่ที่ไหนวะกูอยู่ที่ไหนน่าจะเชียงใหม่แต่จริงๆอยู่เชียงรายจริงๆอยู่เชียงรายคนเชียงใหม่เชียงรายโทษทีคนเชียงใหม่เชียงรายโทษทีเป็นการโค้งไปแล้วแต่เรื่องเนี้ยไม่ใช่ในความเร็วแบบนั้นหรอในความเร็วแบบนั้นในโน้ตเดียวกันก็คือกับโน้ตได้เร็วขนาดนั้นเลยหรอมันเป็น Amazing มาก
ดีอันนี้ดี มันจะจบตรงเชียงใหม่ไม่ได้ไงเชียงรายทันที เราควรถามว่าโอ้โหกระเจิง อ่ะพูดถึงเรื่องงานมาเยอะขนาดนี้พรีเซนเตอร์ก็ต้องตามมา จริง ครับผม เขาบอกปีแล้วนี่เกือบ20 ตัว เอางี้เกือบ20 ตัวเหมือนฟิลบัสอะท่องแฟนชันของพรีเซนเตอร์ตัวเองได้ปะคือเป็นแฟนชันของลูกค้า อยากทำกิจกรรมที่แบบว่าทำแบบว่าคลิปอันหนึงที่แบบตื่นมาปุ๊บแล้วทำพรีเซนเต ทุ อร์อัน กอย่าง นี้ที่มีอะไรอย่างเงี้ยจะได้สรุปจบว่าโอเคตอนเนี้ยมีพรีเซนเตอร์อะไรบ้างแล้วแคทอะไรยังว่างอยู่เข้าได้นะ ยังจะเอาอยู่20 ตัวนะพี่ 17 ตัวนี่คือมันเฮดทูโทแล้วว่ามันครบหมดแล้ว มั ป่ะ นครบทุกทุกส่วนของร่างกายเราถูกบล็อกไปด้วยพรีเซนเตอร์หมดแล้วปะ มันก็มีแต่ตอนนั้นก็ยังมีคุยอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็เข้าได้เรื่อยๆคือตราบใดที่มันยังมีพื้นที่ว่างอยู่แค่มิลลิเมตรเดียวก็ยังเข้าได้ แล้วถ้าพี่เจพูดขนาดนี้พวกเราจะเอางานที่ไหนทำกันเลย พี่เคยพูดไว้เมื่อ10 ปีแล้วว่าพี่อยากทำเวิร์ทัวร์เป็นของตัวเอง ทุกวันนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้ว ความรู้สึกมันเป็นไงบ้างพี่ มันก็ค่อยๆเป็นจริงนะมันก็ยังมีพื้นที่ที่เรากำลังอยากจะไปและยังไม่ได้ไปถ้ามันจะครบเวิร์ทัวร์มันต้องมียุโรป US มีให้ครบทุกที่อะไร คุณไปที่ไหนมาแล้วบ้างเนี่ย ตอนนี้ไปเอเชียเนี่ยน่าจะไปหลายที่แล้ว เยอะแล้ว ปีนี้มีจะไปประเทศที่ยังไม่เคยไปด้วย ก็คืออเมริกาลาตินที่ประกาศไปแล้ว ลาตินอเมริกาเนี่ยจะเป็นบราซิลเม็กซิโกชิลีใช่ แต่แถบนั้นนะเขาเป็นแฟนๆของแบบประเทศไทยเยอะมากเหมือนกัน ใช่เราจริงๆเราไปเจมส์โฟร์ดไปก่อนเรามั้งใช่ใช่แล้วก็เราไปบราซิลมาแล้วก่อนหน้านี้คือบราซิลเป็นประเทศที่มีแฟนเบสเราค่อนข้างเยอะเหมือนกันมันก็น่าแปลกใจเพราะว่าแบบว่าโหมันอยู่อีกฟากโลกหนึ่งเลยนะแต่เขาก็แบบติดตามผลงานไทยเม็กซิโกชิลีอะไรเงี้ยลาตินอเมริกาค่อนข้างจะแบบซัพพอร์ตมาก อยากรู้ว่าพอไปแล้วพอเห็นแบบคนที่เหมือนไทป์ที่ไม่คุ้นตาเรานึกออกว่าไม่ใช่แบบไม่ใช่แฟนๆเอเชียเราแบบเก่งๆบ้างป่ะเพราะมันเป็นคน มันจะไม่เก่งตอนเจอแต่เก่งตอนร้องเพลงภาษาเขาเพราะเราเตรียมเพลงภาษาเขาไปด้วยใช่ ภาษาสเปนนะฮะ ใช่น่าใช่แล้วแบบต้องไปฝึกแล้วแบบว่าแกะเป็นคาราโอเกะมา เราไม่มีทางเข้าใจอยู่แล้วว่าร้องอะไรแต่ว่าแล้วเราเอาเพลงนี้ไปร้องที่บราซิลแล้วเราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วคนที่ร้องเพลงนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วด้วยแล้วคนเขาเหมือนแบบว่าแบบขอบคุณนะที่ร้องเพลงนี้เพราะว่าเหมือนเป็นแบบรีมายด์ ไม่ถึงว่าเป็นเพลงของ คนนั้น คนนั้นที่เสียชีวิต ใช่แล้วก็เป็นแบบเขาเคยเล่นที่สเตจเดียวกันอันนี้ด้วยเลยใช่ แล้วที่คุณเคยบอกว่าคุณมีแบบความฝันที่จะร้องที่แบบ White House อ่ะอันนั้นคือเป็นความฝันที่ไปคิดไว้ โอ้โหนี่ผมอายุ18มั้งตอนนั้นนะผมพูดไปหลักๆคือมันแค่อยากจะไปไกลที่สุดเท่าที่เราจะไปได้รู้สึกว่ามันไกลมากเราตอนนั้นอ่ะโหอเมริกามันคือไกลมากสำหรับเราอะไรเงี้ยเราไม่เคยไปอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าวันนี้มันได้ไปก็ตอนนี้ก็มีคนแบบว่าอยากให้ไปทำทัวร์ที่อเมริกาใช่ไหมมันมีแฟนๆที่เรียกร้องอะไรเงี้ยถ้าสมมุติเราไปถึงอ่ะมันก็ถือว่าเราต่อให้ไม่ได้ร้องเพลงหน้าทำเนียบขาวแต่ได้ไป US ไปร้องเพลงที่นั่นอะไรเงี้ยก็ถือว่า achieve ในสิ่งนั้นแล้วจริงความฝันสูงสุดคือการที่ได้ไปให้เพลงเราไปขึ้นบิลบอร์ดนะที่แบบว่า global billboard อะจริงๆอะไรเงี้ยที่แบบทุกคนฟังเพลงเราอะไรเงี้ยซึ่ง long way to go อ่ะอันเนี้ยยากแต่ว่าก็ แต่มันมี ก็ เว พยายา ที่จะไปผมเห็นแบบเห็นเล มัน ยว่าเรื่อยๆนะหมาย จริ ถึ ง งว่าคือพี่เจเป็นคนที่แบบก้าวขึ้นเรื่อย จริง ๆในทุกปีสูงขึ้นเรื่อยๆผมรู้สึกว่าณวันหนึ่งอ่ะผมเชื่อ แล้วก็จะเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยด้วย แต่ไปไม่ได้ครับผม เผื่อถ้าอเมริกาผมถ้าไปได้อยากไปเพราะว่าเพิ่งทำวีซ่าได้ ก็คือไปดู จะไปดูหรือไปเที่ยว ไปเที่ยววันนี้ไปดูสิไปดู ผมอยากรู้เรื่องที่เราไปดูคอนเสิร์ตกันมา2 คนใช่ปะมันจะมีเรื่องเขาเรียกว่า Alter Ego คือมาถึงจุดเนี้ยจากแบบคนที่ขี้อายแล้วแบบเวลาคุณต้องมาแบบแต่บนเวทีคุณดูเป็นแบบเพอร์ฟอร์เมอร์สุดๆเลยอะอย่างนี้แบบคุณมีแบบการใช้สร้างคาแรคเตอร์สร้าง Alter Ego อะไรบางอย่างป่ะเพราะเหมือนแบบศิลปินระดับโลกเขาจะมีเวนี้กันอยู่ใช่ป่ะ เรื่องนี้ยาวมาก อยากตั้งใจฟังเลยอ่ะ คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากเพลงดึมๆพอเขียนดึมๆเสร็จปุ๊บพูดถึงเรื่อง MV อะไรเงี้ยก็เลยเกิดเป็นตัวละคร3ตัวขึ้นมาก็คือ Sunshine Moonshine แล้วก็ Love Die นั่นเป็นตัวรอยสักข้างล่าง Love Die มันเป็นตัวแทนของเราก็คือคนที่มันแบบแตกสลาย Love ที่ die ความรักที่มันแตกสลายความรักที่มันตายต้องการความช่วยเหลือจาก Sunshine นี่ นะฮะSunshine อันนี้คือ Sunshine อ๋อ Sunshine คือ อ๋อ Sunshine เหมือนเป็นแบบว่าคือ ความสดใสปะ อีกภาคหนึ่งของเราเลย ความแบบ ความดาร์กความ ฮีโร่ความอะไรอย่างเงี้ย ความโกรธความทุกอย่าง อ่า เพราะว่าเพลงมันพูดถึงความโกรธนะตอนนั้นมันเกิดขึ้นมากับความโกรธความ aggressive มันก็เลยส่งมูลชายมันเป็นแบ่งภาคออกมาเพื่อที่
เลิฟไดที่แบบเป็นคนซัมมอนเป็นคนแบบอัญเชิญมามูชาก็จะมาแบบเหมือนจัดการหน้าที่ที่เราไม่สามารถทำได้ให้มันเกิดขึ้นได้ในดิมก็จะเห็นว่ามูชาก็ตามล้างแค้นคนที่ทำลายเลิฟไดมันก็เลยเกิดเป็นตัวละครตัวหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่าสัญชัย แสดงว่าในเพลงหนึงมีตัวละครนั้นก็คือปรากฏออกมาพร้อมๆกันด้วยใช่แล้วก็จะเป็นคนที่มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกที่ว่าแบบสมมุติว่าเราเพอร์ฟอร์มใช่ไหมมันจะมีวันปีใหม่ที่ถ้าใครได้ดูคลิปผมหายใจไม่ออกแล้วผมจะเป็นลมแล้วก็แบบต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็แบบไม่ไหวแล้วทำไมรู้ว่าเป็นวันนี้ทำไมอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บขึ้นเวทีทั้งที่อาการก็ยังแบบไม่หายดีเรารู้เลยว่าเราเอาตัวเองไม่อยู่แน่นอนก็เลยสวิชไปเลยตั้งปกติผมขึ้นเวทีผมจะยิ้มเลยอ่ะผมจะยิ้มแบบว่าแบบมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ผมไม่ยิ้มเลยผมแบบเป็นแบบเหมือนเป็นซันชาย100%น่ะแล้วกลายเป็นว่าอาการที่เป็นเฟนเทสอะไรหายหมดเลยแล้วหลังจากนั้นดำเนินเป็นซันชายต่อไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่าโอเคแล้วค่อยกลับมามันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมันคือความเชื่อที่ส่งไปถึงร่างกายมาแบบคือทุกคนเป็นนักแสดงอยู่แล้วมันจะมีเมื่อเราไปเป็นอีกคนหนึ่งอ่ะมันจะเป็นอีกคนหนึ่งเลยเว้ยแม่งจะเป็นแบบวิธีการพูดวิธีการคิดมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นคอนดิชันมันก็จะเปลี่ยนไปมันก็เลยกลับมาปกติดีฟังเพลงแนวไหนมาตอนเด็กๆอ่ะตอนม.1เนี่ยฟังเมทัลฟังแบบว่า Slipknot อย่างเงี้ยฟัง Slipknot แล้วเป็นคนฟังเพลงพวกเพลงวากพวกเนี้ยเราชอบท่อนคลีนพอเราชอบท่อนคลีนใช่ป่ะมันก็จะมีเพลงคล้ายๆเมทัลที่มีแต่ท่อนคลีนเช่น My Chemical Romance แบบวงที่เป็นอีโมผมเอาไว้ผมอย่างนี้เลยปิดหน้าปิดตาอย่างนี้ก็ว่าใช่ใส่เสื้อเบสบอลอย่างนี้ใช่มองทางไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ต้องให้เพื่อนจูงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบนั่นแหละก็แบบช่วงหนึ่งที่แบบอีโมมากๆอ่ะก็ฟังแบบเริ่มลึกขึ้นไปเรื่อยๆเริ่มเสียงสูงอะไรเงี้ยก็ไปเจอครูสอนกีตาร์ก็แนะนำเพลงพวกเมโลดิกเมทัล X Japan อะไรเงี้ยมาX Japan ผมเคยไปเจอเขาด้วยเขาชื่อคุณอะไรโยชิกิไปเจอที่ไหนไปเจอที่ญี่ปุ่นมาจริงเหรอใช่แบบไปถ่ายรูปกับเขาแล้วแบบเหมือนตอนแรกผมไม่รู้จักเขาแล้วผมไม่อยากเจอไบรท์ก็บอกว่าพี่คนเนี้ยดังมากอะไรเงี้ยฟีลแบบเขาเรียกแบบเหมือนไปถ่ายรูปด้วยกันมาอะไรเงี้ยผมยังลงที่เขาทำท่าอย่างนี้ใช่ปะใช่เขาเป็นแบบว่าฟีโนเมนอนในญี่ปุ่นในช่วงหนึ่งช่วงเลเจนด์ของเขาเล่นโตเกียวโดมแบบสบายแต่คุณจะมีความคล้ายๆเขาเห็นตรงที่ความแบบความยูนิเซ็กซ์บางอย่างของเขาจะมีความยูนิเซ็กซ์บางอย่างเขาเป็นคนที่อินสไปร์ผมในเรื่องการแต่งตัวมากก็ว่าอยู่เขาจะมีความแบบยุคนึงเขาจะเป็นคนที่ไว้ผมยาวถึงกลางหลังแล้วก็แต่งตัวเป็นแบบว่าเดรสผู้หญิงเลยแล้วเล่นเปียโนแต่ในเวลาเดียวกันเขามีความคอนทราสต์คือเขาตีกลองใช่แบบดุดันมากแต่เขาเล่นเป็นโนใช่มากอยู่แต่คือจะมีโหมด2โหมดเหมือนกันโหมดแบบตีกลองแบบหนักๆแบบบล็อกแบบเมทัลเลยกับมาเล่นอยู่ดีเล่นแต่งเพลงแบบเพลงโหหวานมากแบบเปียโนแบบอะไรเงี้ยมันอินสไปร์ทำให้เราแบบชอบแบบความเป็นเฟมินีนนิดๆอะไรเงี้ยเจ๋งนะเจ๋งเมื่อกี้พูดถึงเรื่องแฟชั่นอยากรู้ว่าแบบทุกโชว์เวลาพี่ไปโชว์ทุกที่อ่ะเป็นคนแบบเขาเรียกว่าบอกสไตลิสต์เลยไหมว่าที่นี่ต้องแบบนี้เท่านั้นมีบอกตลอดก็แบบเขาจะถามว่าอยากใส่อะไรประมาณไหนอะไรเงี้ยเราก็จะแบบแคป reference ให้เขาส่งไปมีเรฟให้เขาก่อนใช่ว่าแบบโอเคอยากทรงนี้อะไรเงี้ยอันนี้อยากเฟมินินหน่อยอันนี้มัสคูลินหน่อยอะไรเงี้ยก็แล้วแต่แบบว่าแล้วแต่ที่เราอยากไปอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นภาคเหนือเนี่ยอย่างชุดไม่แย่คือภาคเหนือคือจะมีคนแบบเราคือผมไปแบบจังหวัดไหนก็อยากจะแบบใส่ความเป็นวัฒนธรรมเขาลงไปด้วยเพราะว่าแบบว่าเราก็ไม่ได้ไปบ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีความแฟชั่นที่แบบพี่ชอบอยู่แล้วใช่ก็สไตลิสต์ก็เก่งนะหมายถึงว่าก็ตีโจทย์เราแล้วก็เอามาเป็นแบบนี้ซึ่งว่าคุณก็แบบมาให้ความสนใจกับเรื่องนี้แบบตั้งแต่แรกเลยป่ะหรือว่าคุณเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วตั้งแต่แรกป่ะผมไม่ได้แต่งตัวแต่ว่าผมจะชอบอย่างที่บอกคือชอบX Japanใช่ไหมก็เลยจะมีเซนส์ของการแบบเป็นความเป็นร็อกมาตั้งแต่ตอนนั้นก็จะแบบเขียนตาอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อก่อนจะโดนเพื่อนร้องไงหมายถึงว่าเอาเลยว่าแบบเอาอะไรวะปากกาเมจิกดำๆมาทาเล็บอย่างเงี้ยด้วยว่าเขียนตาตกใจหมดแล้วก็แบบมีแบบว่าต่อผมยาวอย่างนี้เลยต่อผมตอนที่เรียนอยู่ตอนปิดเทอมต่อผมยาวนี้เลยแบบยาวแบบขนาดนั้นอยากให้มันแบบโยชิกิเลยโยชิกิเพราะว่าผมยาวคือในวันที่แบบเหมือนแบบคุณแบบเฟมัสขึ้นมาหรือแบบสักเซสขึ้นมาแล้วว่าคุณทำอะไรมันก็จะแบบมันได้หมดแหละแต่ว่าในวันนั้นที่ยังแบบยังตอนที่ยังแบบยังไม่ได้เป็นคนที่สักเซสอ่ะการที่จะทำอะไรที่เป็นตัวเองมากๆแล้วมันต้องกับเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจด้วยแล้วแบบคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์คุณแบบโอ้แล้วยุคนั้นอ่ะ
ยุคนั้นคือการที่แบบว่า การมีความเฟมินีนมันจะดูแบบรู้สึกว่า โอ้โห อะไรอ่ะ แบบล้อเลยแซวเลย ใช่แล้วคุณแบบทำอยู่ป่ะหรือว่าคุณเป็นคนแบบมีความเป็นตัวเองของคุณแบบเยอะขนาดไหนที่จะแบบที่จะทำในสิ่งที่อยากทำอ่ะหรือแบบ ผมว่ามัน แค โดน ร์เสียงคนอื่นมากขนาดไหน แค่ประมาณหนึ่งเพราะว่าโดนแบบว่าเยอะอะไรเงี้ยคือมันเราก็รับไม่ไหวหรอกทุกวันเนี่ยแบบเฮ้ยไปทำอย่างนี้อะไรเงี้ยสุดท้ายความเฟมินินเหลือแค่การไว้ผมยาว เอาแล้วอย่างนี้แบบตั้งแต่เด็กพอแบบสิ่งพวกเนี้ยแบบเหมือนแบบพอที่บ้านเขาแบบเขาเห็นสิ่งนี้แล้วเขาแบบเขาซัพพอร์ตปะ แม่ผมสนับสนุนนะหมายถึงว่าแม่ก็คือสมมุติว่าอยากเขียนตามมาเขียนให้อะไรเงี้ย จริงเหรอแล้วคุณไปบอกเขาเลยเหรอว่าแบบ ใช่ใช่ใช่ แล้วตอน เฮ้ย ต่อ เจ๋ง ผมคือ อะ แม่ก็พาไปต่อ แม่พาไปต่อ เฮ้ยเจ๋งมาก แม่พาไปต่อแม่บอกเอาอย่างนี้นะลูกโอเค แต่ว่าต้องสนิทกับแม่ประมาณ ก็ นึงปะ สนิทกับแม่ก็คือแม่ก็จะส่งเสริมอะไรที่แบบว่าแบบลูกอยากทำเอาลุยอะไรเงี้ย โอ้โหคือแม่ก็ผมแดงแบบเข้าใจว่า อุ้ยแม่คุณก็เปรี้ยวเหมือนกันนะเนี่ย แม่ผมสักเต็มตัวเลย เฮ้ย แต่ว่าคือผมเนี่ย ผมที่ยังไม่มีรอยสักเลย แต่ว่าแม่ผมสักนำไปก่อนแล้ว โอ้โหก็ว่าคือเหมือน คือเข้าใจ จ แล้ว ริงๆรู้แล้วว่าเหมือนแบบแม่เป็นคนแบบฟีลแบบก็นอกกรอบ แม่ มาก ผม แบบ เป็นแฟชั่นนิสต้ามาก เจ๋งอ่ะ แล้วก็จะเลือกให้ตรงธีม ต้องมีธีมวันนี้ธีมอะไรลูกอะไรเงี้ยสมมติว่างานบอกว่าธีมอะไรลูกอ่ะเดี๋ยวแม่ไปคิดชุดก่อน แม่คุณนี่คือลูก นี่น้องชาย แม่คุณเป็นลูกครึ่งปะ เป็นลูกครึ่งจีน อ๋อแล้วแสดงว่าคุณเป็น ตอนแรกผมเข้าใจว่าผมเป็นลูกครึ่งอังกฤษมาตลอด แต่ว่า ไม่ใช่เหรอ คุณพ่อผมเพิ่งมาบอกเมื่อปีที่แล้วว่าอ๋อจริงๆเราเป็นคุณปู่จริงๆเป็นคนอิตาเลียน แล้วก็มีคุณยายของคุณปู่เป็นคนอินเดีย เซี่ยวอินเดีย ว่ะก็มีสิ่งนั้นอยู่ ใช่ เอ้ยว่ะเพราะคุณแล้วคุณเคยตรวจนี่ปะที่เขาแบบเป็น อยากตรวจเหมือนกัน ที่ผมไม่เคยตรวจเลยที่เขาบอกจะเจอว่าเราเป็นชาติอะไรบ้าง ชาติอะไรใช่ผมดูเหมือนผมเป็นคนประเทศอะไรไม่รู้อะ ใช่เพราะผมเป็นคนที่แบบยากว่าเป็นคน ประเทศอะไรวะแต่มันเจ๋งนะเว้ยมันเจ๋งนะ ก็ถ้าบอกอิตาเลียนอินเดียแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย อ๋อมี จี จี น นมีไทยใช่ไหม มีไทย เนี่ยแหละ 4 ก็มี4แล้วก็น่าจะมีอังกฤษนิดนึงเพราะว่าคุณปู่ก็มาจากอังกฤษ อ๋อ แล้วก็แต่คุณปู่เป็นคนแบบฝรั่งผมดำอะฝรั่งผมดำแล้วมาอยู่ภาคใต้ แล้วก็แต่งงานกับคุณย่าที่เป็นคนใต้ ทีนี้พ่อผมก็เลยเป็นคนแบบว่าเข้มๆนะผมดำๆคิ้วเข้มๆอะไรเงี้ย ก็เลยออกมาเป็นความอิสระคือเจฟสันแล้วอิสระเพราะตอนเนี้ยให้พูดก็ไม่พูดไม่ได้แล้วว่าอะไรคือที่เรามาไม่ลืมหมดแล้วมัน มีคนเข้าใจผิดนะที่บอกว่าคนไทยแปลว่าอิสระไม่ใช่ เจฟสันแปลว่าอิสระคุณก็ต้องแบบพูดภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็ก no ก็ภาษาอังกฤษก็คือแบบว่าแย่มากแย่ขนาดที่แบบว่าตอนนั้นน่ะจนม.ปลายเขาถามว่าเราจะไปเรียนwhere you go next after high school เราตอบเขาว่าอ๋อ I'm going to Mahidol Universal ไม่โดน Universal Studio ไปดูไดโนเสาร์ที่ไม่โดน ไปดูจูราสสิคพาร์ค หรอไม่แต่แบบวิธีการพูดของคุณมันติดแบบคุณมีเชส มีสำเนียง มันเลยรู้สึก ที่ แบ แบบ บ ตอนแรกผมเข้าใจว่าคุณเนี่ยนี่คือภาษาแม่ของคุณเพราะคุณแบบเชสหรือการออกเสียงแอคเซนต์ของคุณมันดูแบบอินเตอร์ มัน อะ คือที่เราพูดภาษาอังกฤษหรือว่าบางทีแบบพูดภาษาไทย แล้วแทนด้วยสำเนียงอังกฤษอ่ะพอเราไม่ได้ใช้บ่อยๆ เราจะลืมเราก็จะพยายาม incorporate หรือบางทีแบบเราลืมว่าศัพท์ไทยคืออะไรอะไรเงี้ยการพูดภาษาอังกฤษอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าจำศัพท์เว้ยมันต้องจำ feeling ของการคำเหล่านั้นด้วย ว่าคำเหล่านี้ใช้ในสถานการณ์ไหนมันก็เลยต้องเอาคำเหล่านี้เอามาใช้บ่อยๆ เราพูดไปอาจจะไม่ถูกแกรมมา100%หรอกแต่ว่าแค่มันสื่อสารเรื่องก็โอเคแล้ว ไม่แต่นี่ดูเป็นเรื่องเบสิกไปเลย ถ้าต้องเทียบกับการแบบต้องแต่งเพลงภาษาอังกฤษแล้วเพลงภาษาอังกฤษก็แต่งเองใช่ปะ ใช่ แล้วอย่างงี้ แบ็คไทยอย่างนั้น แต่แต่งยังไงหมายถึงว่าการใช้เพลงมันดูแบบมันดูเป็นภาษาที่ต้องบียอนกว่านั้นไม่ใช่ภาษาพูดด้วย แล้วรู้ป่าวว่าเพลงที่โปรดิวเพลงแรกอะเป็นเพลงภาษาอังกฤษเว้ย เพลงอะไรครับ คอมเมดี้ โอเค ไม่ใช่แต่เด็กกำลังช็อกกับเสียงพี่อยู่ไม่ใช่ว่าทำไมเขาร้องมันดูแบบ มันดูแบบออกมาเหมือนเขาพูดอ่ะเหมือนแบบว่าเหมือนเราตดอะเอาง่ายๆไม่ใช่มันง่ายเหมือนแบบแค่แบบเราเบรกตดปุ๊บแล้วเขาแบบสามารถแบบจริงอะไรอย่างเงี้ย แล้วพูดภาษาอังกฤษที่บอกนี่คือแต่งเพลงแรกแล้วเอาอยู่ดีพอไม่เก่งภาษาอังกฤษแล้วเขียนเนื้อขึ้นมายังไงนะหมายถึงว่าเริ่มแบบ มันก็คือการที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากจะเล่าอะไรก่อนมากกว่าแล้วภาษาอังกฤษข้อดีของมันคือการที่บางทีสระมันไม่ได้ต้องฟิกมากเหมือนภาษาไทยอย่างเงี้ยคือภาษาไทยต้องฟิกสระเพราะไม่งั้นมันจะเนื้อมันจะเนื้อ ไปโกงนงโกงโน้น ใช่ อะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่ภาษาอังกฤษบางทีเราใส่คำที่มันแบบว่าใส่คำที่มันดูแปลกๆในภาษาไทยสมมุติเราใส่ภาษาไทยแบบคำว่าปากกาหรืออะไรเงี้ยลงไปได้มันคือภาษาอังกฤษมันใส่ได้ แสดงว่าง่ายกว่า ก็จะง่ายในเชิงว่ามันภาษาใส่เข้าไปง่ายกว่า แต่ว่าความรู้สึกเราจะไม่มีทางเข้าใจเพราะเราไม่ใช่ native speaker ว่าความรู้สึกของการที่คนต่างชาติเรามาฟังเพลงนี้
มันจะรู้สึกแปลกๆไหมว่าอะไรเงี้ยเพราะบางทีแค่เติม ed กับไม่เติม ed แค่เนี้ยความรู้สึกก็เปลี่ยนแล้วนะมันก็เลยผมก็จะมีไอ้ไบเบิลอย่างเงี้ยไบเบิลมันเป็น โอ้ยเมื่อเขาพูดแบบเนทีฟ ใช่นะเบิลมึงฟังเลยฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงฟังเสร็จแล้วแบบรู้สึกว่าเป็น native ยังโอเคก็อะไรเงี้ยต้องมีคนช่วยเช็ค เมาเรื่องการทำงานกับเพื่อนในวงการแบบดนตรีหน่อยดีกว่าก็คือที่ทำงานบ่อยๆช่วงหลังคือพี่นนท์ธนนท์เนี่ยผมอยากรู้ว่าการทำงานของพี่นนท์ธนนท์อ่ะกับพี่อ่ะมันคนละสไตล์กันมากๆเลยในยกตัวอย่างแบบ Kingdom ในงานที่แบบต้องมาทำงานรวมกันอย่างเงี้ยตอนที่แบบต้องวางบรีฟงานหลายๆอย่างเนี่ยมีแบบความคิดเห็นต่างกันปะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้สึกแหละว่าผมกับนนท์คือคนละแบบว่าคนละแบบเลยเป็นศิลปินคนละแบบกันเลยแล้วมันจะมีโชว์ที่ต้องอย่างเพลงโชว์นิวจิ๋วอย่างเงี้ย ผมชอบมากนะผมชอบมันได้มากเลย แต่มันกลายเป็นว่าเหมือนว่าพอแต่คนละแบบจริงแต่พอมาทำงานด้วยกันอ่ะเรากลายเป็นว่าเหมือนแบบเฮ้ยเราคุยง่ายเว้ยแบบว่ามันไม่ได้แบบรู้สึกว่าถ้าไม่อยากทำอะไรก็บอกเลยก็เปลี่ยนไม่เพราะศิลปิน ไม่มีหรอก ด้วยความเป็นศิลปินแบบศิลปินเนี่ยจะมีความเป็นตัวตนสูงมากเงี้ยแล้วพอสมมติว่าใครแบบคำนับไอเดียอะไรมาสักอย่างแล้วอีกคนรู้สึกว่าไม่ใช่มากๆอ่ะเรากล้าพูดเลยว่าอันนี้ไม่เอาอะไรเงี้ย ผมว่าพูดได้หมายถึงว่าตัวผมก็กล้าพูดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนมากอะถ้าสมมุติผมรู้สึกว่าเขาอยากจะให้มันสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงอะผมก็แค่อัดแอปความเป็นตัวเองเข้าไปให้มันแบบพาจากตรงนั้นไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ยขอเพิ่มตรงนี้หน่อยอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรมากอะไรเงี้ยคุณรู้ป่ะมันมีความลับก็คือคุณนนทนนท์เนี่ยเขาประกวด The Voice เขาเกิดมาจาก The Voice ใช่ ผมประกวดปีเดียวกันกับคุณนนทนนท์ ในปีเดี๋ยวไว้ปีแรก ใช่ ที่พี่นนท์ได้แชมป์ ใช่แล้วผมตกรอบแรกเลย แล้วได้เจอพี่นนท์ที่ ไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอไม่ได้คุยอะไร เอ กัน อ แต่ เรา แค่ เพียง อยู่ในรายการ เราเพียงได้มองผ่านจอว่าเอ้ยโอ้โหเขาไปถึงแบบว่าชนะเลิศ จำได้ว่าเราร้องเพลงอะไรตอนนั้นอะ จำได้ เพลงอะไร Rolling in the Deep กับกีตาร์ โอ้โหเราเลือกเพลงง่ายด้วย แล้วคิดดูตีหนึ่งอะ Rolling in the Deep ดีฟเลยทีเนี้ย ความผิดพลาดอยู่ที่การเล่นหรือกีตาร์หรือว่าการร้องใช่ปะ มันผิดทุกอย่างเลย มันแบบตีหนึ่งอะพี่ออดิชั่นอะไรตีหนึ่งอะว่าถ้าพูดถึงช่วงเวลาชีวิตของพี่เจฟหมดไปกับเพลงเยอะมากๆคือจริงชีวิตแทบจะมีแต่เพลงอ่ะทำไมถึงยังเลือกเก็บพาร์ทการแสดงไว้อยู่อย่างแบบล่าสุดมาโปรดิวเองด้วย เราแค่รู้สึกว่ามันในโอกาสในการมาตรงเนี้ยมันยากมากหมายถึงว่าการทำงานกว่าจะมาถึงตรงจุดเนี้ยที่เรามี potential ในการทำสิ่งนี้ได้อะไรเงี้ยแล้วเราดูซีรีส์เราเป็นคนชอบดูหนังมากดูซีรีส์มาตลอดอะไรเงี้ยมันมีอันหนึงที่มันติดอยู่ในใจเราอยากทำก็คือซีรีส์ของตัวเองอยากจะเห็นซีรีส์ที่มันทำเองทุกอย่างในพาร์ททุกขั้นตอนมันจะออกมาเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย แซวเป็นแพชชั่นของตัวเองถูกปะ ใช่ซึ่งเราก็คงไม่ได้ทำได้บ่อยๆหรอกมันต้องใช้ทุกอย่างในชีวิตในการเข้าไปทำจริงเพราะว่า ซีรีส์มันใช้เวลาเยอะมาก แค่แสดงเราก็เหนื่อยแล้วอย่างเช่นแบบวิมานหนามเนี่ย ตอน แค่แสดง วิมานหนาม ก็เหนื่อยแล้วมันมีความแบบต้องถอดแบบตัวเองออกไปแบบจนหมดสิ้นเลยอ่ะมันค่อยๆมันบรรยากาศมันจะค่อยๆถอดตัวเราออกไปเรื่อยๆจนบางทีตอนที่ถ่ายเราลืมไปเลยว่าเฮ้ยเราเป็นนักร้องอะบางทีมันมีจุดนั้นอยู่อะที่แบบว่าเราอยู่กับสิ่งนี้มานานอะอยู่กับบ้านนี้อยู่กับหมูอยู่กับแม่ แสดงว่าช่วงนั้นก็คือไม่ร้องเพลงเลยปะไม่ได้รับงานแบบ ไม่ได้ร้องเลย ปะ ใช่มันจะช่วงถ่าย อยู่กับ ช่ว สิ่งนั้นเลย ช่วงถ่ายมันจะมีช่วงถ่ายหยุดแป๊บนึงแค่2-3 วันมันก็กลับมาร้องเพลง แล้วก็กลับไป ถ่ายต่อ ต่อแบบยาวๆช่วงนั้นอ่ะจำไม่ได้เลยว่าตัวเองเป็นนักร้องอ่ะมันแบบมันหายไปเลยเซนส์เหล่านั้นอะไรเงี้ยมันเหลือแค่ทองคำกับหมูกับอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกวันผ่านไปโดยที่เราก็เหมือนแบบเจอกับอะไรก็ไม่รู้ตลอดเวลาเป็นความร้อนกับบทอะไรเงี้ยที่อย่างเช่นซีนที่มันเป็นแบบซีนไคลแม็กซ์ของมันอ่ะซีนนั้นอ่ะเป็นลมที่เคยเล่าให้ฟังก็คือเป็นลมด้วยความที่มันมีอะไรมารัดอะไรเงี้ยทุกอย่างมันแบบเอ็กซ์ตรีมไปหมดอะไรเงี้ยจนถึงจุดหนึ่งแบบโหเรามาเล่นเรื่องเนี้ยจริงๆอ่านบทเราก็ชอบนะแต่ว่าเรามั่นใจในทีมงานว่าทีมงานอย่าง GDS กับพี่บอลอะไรเงี้ยเราชอบเฉยๆอะไรเงี้ยก็พอเสร็จปุ๊บเราไม่รู้เลยว่าหนังมันจะออกมาเป็นไงเราอ่านแค่บทอะไรเงี้ยพอมาเฮ้ยโหแม่งประทับใจมากได้เห็นชื่อตัวเองขึ้นมา มันเจ๋งมาก วุบบนในจอใหญ่ตอนนั้นครั้งแรกมันเราก็รู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราชอบการแสดงมันเป็นสิ่งที่เราชอบการได้ไปเป็นคนอื่นแป๊บนึงพักจากการเป็นเจฟซัตเตอร์มันก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันมันเป็นการพักผ่อนเราก็เลยเอา experience ตรงนั้นนะมาเขียนเป็นเพลงเหมือนวิวาเพลงดี แต่ มา เพลง ก ผมชอบเพลงนี้มาก เพลงชอบมากเพลงนี้ดีมาก แล้วเพลงนี้คือเหมือนถึงว่าคุณทำระหว่างที่เล่นไปด้วยดิถูกปะ จริงๆมันมีดาร์ฟก่อนหน้านี้แบบเป็นอะไรไม่รู้อะไรเงี้ยเป็นเมโลดี้แล้วก็เป็นกีตาร์แล้วก็แต่ตอนที่ก่อน
ตอนทำมาอินไปกับมันยังไม่ได้อินกับตัวละคร ใช่ มันเป็นก่อนหน้า มันเป็นก่อนหน้า พอหลังจากนั้นปุ๊บเรามานั่งคิดฟังก์ชันมันใหม่แล้วมานั่งคิดมันใหม่จากสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมด ก็เลยรื้อเมโลดี้รื้อดนตรีใหม่หมดเลย แล้วก็กลับมานั่งแก้ใหม่ด้วยความรู้สึกตอนนี้แล้วก็เลยกลายเป็นแบบเวอร์ชัน ก็ ที่ ถือ ปัจจุ ว่า บัน เพราะว่ามันออกมาในมูดของหนังมากๆเลยเพลงที่ออกมาซึ่งเพลงอะโคตรดีเลยดีมากๆมีเรื่องนึงที่ผมอยากถามพี่ดูก็คืองานวันเกิดที่ผ่านมา คือเขาเรียกว่าน้ำตาท่วมฮอลล์เลย ฮะ คือมันจัดทั้งหมดกี่ฮอลล์พี่ก็มางานทั้งหมดกี่คน จริงๆเราตั้งใจจะเป็นแบบคอนเสิร์ตที่แบบเล็กๆ แล้วก็เป็นแบบอะคูสติกเพื่อที่ผมจะเพราะว่าเราไม่ค่อยมีฟีลอย่างนี้แบบว่าไม่ต้องกว้างมากแล้วก็จะได้เห็นหน้าทุกคนอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเหมือนแบบว่าเหมือนคนที่ลงทะเบียนมา มันประมาณแบบถ้าหลังบ้านคือเฉียดหมื่นแต่คนฮอลมันรับได้แค่300 คน มันก็เลยรู้สึกว่ามันยังมีหลายๆคนคุณวันเสาร์ที่ไม่ได้เจอเราอ่ะเราก็เลยถือโอกาสเปิดฮอลข้างๆซึ่งได้พี่หญิง Love East มาแบบพอไว้ให้เราเลยก็คือแต่มันฮอลเนี้ยมันก็ได้แค่500มั้งหรือ500นิดๆอะไรเงี้ยแต่เราอ่ะพุชลิมิตของฮอลไปจนถึง700เพื่อให้ทุกคนเข้ามาได้หมดแล้วก็ยังมีคนที่รออยู่นอกฮอลนี้อีก ที่เผื่อมาเจอได้เห็น ใช่ได้อีกจำนวนหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือเราก็เลยรู้สึกกับตัวเองว่าแบบโหแบบเขาดูไม่อยากให้เขาเหนื่อยมากอ่ะเราจริงเราจัดกิจกรรมเนี้ยเพราะว่าอยากให้มันฟรีใช่ไหมทุกคนจะได้เข้าได้แต่กลายเป็นว่าความฟรีกับความบาลานซ์ในการที่แบบแฟนคลับจะเข้ามาเจอเราอ่ะบางทีเราต้องมานั่งบาลานซ์ใหม่แล้วว่าปีหน้าเราจะเอายังไงมันอาจจะต้องแบบว่าใหญ่ขึ้นกว่านี้โดยที่มันอาจจะเสียตังค์ก็ได้แหละแฟนคลับเขาก็ยอมเสียตังค์แต่ว่าได้เจอกันหมดดีกว่าไหมที่จะแบบว่าให้ฟรีแล้วแบบบางทีไม่ได้เจอกันเลยอะไรเงี้ย ราชมังปะ สนามหลวง เนี่ยก็เลยคุยว่าเดี๋ยวจัดราชมังแต่เป็นแถวตอนลึกเป็นแบบแถวเดียว แฟนคลับก็บอกขอ จะได้เต็ม ขอที่เดิมดีกว่าค่ะ แต่ผมชอบพาร์ทคุณกับแฟนคลับนะเพราะรู้สึกว่าคุณเป็นศิลปินที่แบบ appreciate กับแฟนคลับแบบทุกครั้งในคอนที่คุณพูดถึงแฟนคลับหรืออะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันมีเรื่องราวมันคอนเนคกันแล้วหรือแบบคุณตามเขาแบบบางทีแบบ ในชีวิตส่วนตัว ไม่ใช่แค่เรื่องแบบที่เป็นแฟนคลับคุณเรื่องอื่นๆใดๆคุณก็ยังดูแบบเราว่ามันคือการที่แบบว่า give and take อะกับคุณมาสาว ผมเคยคิด อย่างทุกคนเป็นอาร์ติสที่มีแบบว่าแฟนๆเราก็รู้ว่าการที่เรามาจุดนี้ได้มันไม่ได้มาด้วยตัวเองมันคือการที่เขา support เราเราเลยสามารถทำสิ่งที่เรารักเนี่ยเป็นอาชีพได้ เพราะถ้าไม่มีเขาเราก็ทำไม่ได้ถูกไหมฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าการที่เขามาเป็นแฟนคลับเราอะมันไม่ได้ทำให้สเตตัสทางสังคมอะไรเขาลดลงแต่อย่างใดมันคือเขาเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตมีพ่อมีแม่มีเรื่องราวชีวิตทุกคนมีเรื่องราวชีวิตเพราะฉะนั้นอ่ะคือใช้คำว่าแฟนคลับอ่ะมันดูแบบเป็นกลุ่มใหญ่ๆแต่เขามีชื่อนะทุกคนมีชื่อเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นพยายามจะโอเคมันจะจำไม่ได้หมดทุกคนหรอกแต่พยายามจะจำหน้าให้ได้พยายามจะจำทุกคนให้ได้ เพราะว่าเรื่องราวเขาก็มีมาเล่าให้ฟังจำได้พยายามจะจำเรื่องของเขาอะไรเงี้ยอยากให้เขารู้สึกว่าต่อให้เราจะเป็นศิลปินที่เราอาจจะแบบต้องไปเฟสติวัลเจอคนมากมายแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่คุณจะสำคัญเสมอสำหรับผม ได้ยินมาว่าพี่เป็นคนที่ใช้เขาเรียกว่าแฟนคลับก็จะให้ของเราเรื่อยๆครับทุกอย่างที่แฟนคลับให้มาพี่ใช้หมด ใช่เพราะว่าแบบบางทีแฮนด์เมดอย่างเงี้ย โหผมเห็นพวกนี้แล้วเราแพ้มันเหรอเราจะแบบ เนอะใช่ใช่ มากๆเลย จดหมายอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมันก็จะมีผมก็จะมีที่เก็บจดหมาย แล้วก็บางทีก็เป็นแบบหลายวัยเลย มันก็จะมีแบบวัยที่แบบว่าน้องๆจนไปถึงวัยที่เป็นแบบว่าป้าไม่ได้ตามสิ่งนี้มานานแล้ว เป็นศิลปินคนแรกที่ป้าตามเลย แล้วก็แบบป้าป่วยเป็นโรคตาป้าจะไปดูคอนเสิร์ตไม่ได้ แต่ว่าป้าได้ยินเสียงแล้วมันทำให้ช่วงที่อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องราวแบบเนี้ยที่แบบเราอ่านแล้วรู้สึกประทับใจคือจริงๆผมจะบอกแฟนคลับเสมอว่าไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆมาให้เลยไม่ต้องเลยเงินเหล่านั้นเอาไปซื้อความสุขให้ตัวเองก็ได้ ใช่ๆ ไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตก็ได้ไปซื้อนู่นนี่นั่นก็ได้อะไรไปปนเปื้อนตัวเองดีกว่า อะไรที่อยากให้มันก็ให้ได้เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแบบว่าซื้อเสื้อมาให้ผมก็ใส่คือถูกจะแพงอะไรเงี้ยผมใส่ได้หมดให้อะไรมาไม่ต้องคิดหรอกว่าจะดีใจหรือเปล่าดีใจเสมอแหละแค่ทุกคนมีความสุขตอนให้ก็โอเคแหละก็เลยจะแบบใส่พยายามจะใส่ให้ได้มากที่สุดถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้หมดแหละแต่ว่าก็พยายามจะใส่ได้มากที่สุด จริงไหมที่มีคนพูดกับพี่ว่าเลิกร้องเพลงเถอะไปทำอย่างอื่น ใช่ เขาคือใครล่ะครับ เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ในฐานะคนวันเสาร์คุณยอมไม่ได้หรอครับ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เราเคยชอบ โอเคไม่กล้าละ สมัยมัธยม สมัยโอ้โหนานมากมัธยม ใช่แล้วเขาก็บอกเราว่าร้องจำได้เลยเพลงอะไร My Heart Will Go On ร้องเสร็จปุ๊บร้องด้วยความแบบ คือร้ ตั้ อง งใจอะ ร้องให้เขา แล้วร้องคีย์ของซินดี้ออนด้วยเหรอครับ ร้องคีย์นั้นด้วย มันอาจจะสูงไปก็เขาก็บอกว่าแบบเธอดีนะ แต่เราว่าเธอแบบเล่นกีตาร์อย่างเดียวด้วย จริงเหรอเขาบอกอย่างนี้เลยเหรอ ใช่แล้วไปทำอย่างอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยเอาเป็น อาจจะไม่ พูด อาจจะไม่เหมาะกับเธ ยั อง เท่า เก ไห ร ร่ งใจเราอยู่ป่ะอาจจะไม่ได้ค
อาจจะไม่ได้แรงมากเขาก็พูดตามสิ่งที่เห็น ไม่แล้วตอนนั้นถ้าสมมติให้เราในตอนเนี้ยมองย้อนกลับไปตอนนั้นอะตอนนั้นเราร้องไม่ดีจริงๆหรอหรือว่า ผมว่าก็ลองไม่ดีจริงๆหมายถึงว่าตอนนี้กลับไปมองตัวเองตอนช่วงเวลานั้นก็ลองไม่ได้ดีเท่าไหร่ อีกเรื่องนึงที่ผมอยากถามคือ ณวันที่ก่อนจะมาเป็นเจฟซาเตอร์ทุกวันเนี้ยพี่โดนคอมเมนต์แย่ๆอยู่แล้วถูกป่ะเวลาโดนดูถูกโดนสิ่งที่แบบเลิกร้องเพลงไปเถอะทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยแต่ณวันที่เป็นเจฟซาเตอร์แล้ววันเนี้ยมันยังมีคอมเมนต์แย่ๆถึงพี่อยู่ป่ะ ผมว่าทุกคนมีตลอดหมายถึงว่ายิ่งเป็นบุคคลสาธารณะยิ่งจะเจอสิ่งเหล่านี้ได้ง่าย เพราะว่าเราตอบโต้ไม่ได้ไงหมายถึงว่าเราไม่สามารถไปนั่งตอบทุกคอมเมนต์ได้นึกออกไหมฮะแล้วเราก็ไม่สามารถอธิบายการกระทำของเราได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือการดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเราควรจะใส่ใจมันไหมถ้ามันเป็นแบบ like good comments อย่างเช่นว่าสิ่งนี้เราประพฤติอาจจะไม่น่ารักอะไรเงี้ยก็ควรจะแก้ไข แต่ว่าถ้ามันเป็นแบบ negative comment เช่นว่าเฮ้ยแต่งตัวอะไรวะแม่งเหมือนจิตๆเลยแบบโหแม่งไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นแบบว่าเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่อยู่ในสารระบบเลย มันจะไม่มีตัวตนในตัวผมอะไรเงี้ยเราก็ต้องยืนยันในสิ่งที่เราเป็นนะถ้ามันไม่ได้สิ่งที่ผิดอะไรแล้วก็เรื่องร้องเพลงก็มีนะเรื่องร้องเพลงก็มี ทุกวันนี้พี่ เรื่องร้องเพลงก็มี โดนเรื่องร้องเพลง เรื่องร้องเพลงก็มีแล้วก็ไม่ว่าเรื่องอะไรที่เรา วิพากษ์วิจารณ์การร้องเพลง ใช่ว่าทำไมไม่ร้องแบบนี้ล่ะหรือว่าโอ้ยร้องอันนี้ไม่เท่าอันนี้เลยร้องอันนั้นทำไมถึงดีกว่านี้อะไรเงี้ยมันก็จะมีปกติเก่งแต่มึงแหละเพราะว่า เก่งแต่มึงดีแต่มึง มันร้องทุกวันเนี้ยยังไม่ดีอีกเหรอ เอาไมค์ไปร้องเอง ผมว่ามันไม่ใช่ความไม่ถูกต้องหรอกมันแค่ไม่ถูกใจมันไม่มีอะไรเลยมันแค่แบบเราไม่ทำอะไรผิดเลย ไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแต่แบบมันแค่ไม่ถูกใจคุณนะคุณเลยมาด่าเราอะไรเงี้ยย้อนกลับไป ถึงที่เราเกริ่นว่าตอนเริ่มต้นรายการ เพื่อนสมัยประถม ของคุณเจฟอยู่ เขาโยนคำถาม อยู่ในห้องนี้ด้วย จริงหรือไม่ที่สมัยเด็ก พี่เจฟเป็นเด็กที่ไม่เรียนหนังสือเลย จริงฮะคือผมเนี่ยได้เกรดเฉลี่ยไม่อันนี้คือเพื่อนสมัยประถมนะ จริงๆ นี่ก็ เลยอะ ไม่เรียนแล้วนะมัธยมต้นไม่เรียนกว่านี้ เกรดน้อยเฉลี่ยน้อยที่สุดที่เคยได้ 0.91 ซึ่งก็เลยคือน่าจะแทบไม่เข้าเรียนเลยป่ะ ผมคิดว่าผมน้อยมาตลอดชีวิตนะผมได้ 1.17 คือผมรู้สึกว่านี่คือแบบสุดๆแล้วอ่ะผมเป็นนักกีฬาไงแล้วผมก็ไม่ได้เรียนเหมือนกัน ตอนประถมเนี่ยจะเน้นเป็นการสร้างเกม สร้างเกมเหรอ ดีไซน์เกมมาเกมอย่างเช่นแบบว่า ในหนังสือเมื่อก่อนจะเป็นหนังสือใช่ไหมก็สร้างเกมเสร็จปุ๊บก็พอเบรกปุ๊บเพื่อนก็จะมาเล่นเกมในกระดาษเราแล้วคิดเกม RPG อ่ะที่จะมีแบบโพชั่น RPG ร้านโพ เลย ชั่น เหรอ เปิดไปอ่ะคิดสร้างเกมแล้วก็แบบว่าให้เพื่อนเล่นอะไรเงี้ยจนมาช่วงมหาลัยที่แบบมันคือช้อยของเราแหละมันไม่ใช่ช้อยของคนอื่นที่ให้เราไปเรียนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพอมันเป็นช้อยตัวเองเราต้องรับผิดชอบตัวเองก็เลยตอนนั้นย้ายจากคณะดนตรีมาย้ายมาการเงินการลงทุน ซึ่งเป็นคณะที่เขาบอกว่ายากมากแต่เราไม่รู้เราเข้าไปแล้วพอเราย้ายมาเรารู้สึกว่าเรียนเผื่อช่วยคุณพ่อทำธุรกิจอะไรเงี้ยเข้ามาเสร็จปุ๊บโคตรยากแล้วมันเป็นแมทแบบอะไรไม่รู้อะ คุณชอบแมทป่ะเนเจอร์ของคุณชอบแมทป่ะ ผม 0.91 คุณคิดว่าไง ชอบแต่ไม่เรียน เขาพูดอยู่ว่าเขาชอบประวัติศาสตร์เขาเรียกว่าประวัติ ผม ศาสตร์ คิดว่าคือเบื้องต้นอะไอแมทเบื้องต้นอะไม่มีเลยไม่มีแบบปีทางกอลัดคืออะไรเนี่ยไม่นึกว่าชื่อพันเกาลัดหรืออะไรอะคุณนึกออกป่ะ มีทางเกาลัด ร้องการลิทึมนึกว่าเป็นช่วงทำนองง่ายอย่างเงี้ย นี่แหละพูดเรื่องอะไรกันอยู่อะอย่างเงี้ยแต่ต้องเรียนเพราะมันชอยที่เราเรียนก็เลยแบบว่าลองคิดซะว่ามันเป็นเกมที่เราสร้างนั่นแหละ อันนี้คือขนาด business ใช่ป่ะ ใช่ลองคิดว่ามันเกมแล้วเรา achieve ของมันไปแต่ละด่านกฎของมันคือให้ได้ A ทำยังไงก็ได้ให้ A ทุกวิชาแล้วจำได้ว่าตอนเรียนจบทั้งหมดนะเกรดเฉลี่ยรวม4ปีนะ 3.69 ก็คือจริงๆได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งแหละแต่ว่าด้วยเรียนปีเกินเพราะว่าไปอยู่ดนตรีมาแล้วไม่ยอมรีรหัสก็เลยไม่ได้เกียรตินิยมแต่ว่าจริงๆเราแค่ achieve 3.69 เนี่ยก็ถือว่ามาไกลจาก 0.91 แล้ว คนตัวเอ็นเนี่ยมันต้องหาอะไรหลอกสมองตัวเองอ่ะฉันต้องมี ต้องเล่นเกม อย่างนี้ไม่ค่อยอยู่ความจริงเท่าไหร่ต้องอยู่กับ โลกจินตนาการ ผมก็เป็นอย่างนี้เก่งมากเก่งว่าเราผ่านมาจนแบบถึงทุกวันนี้คือกลายเป็นแบบประธานค่าย พี่เป็นประธานค่ายที่ดุป่ะ ไม่ดุเลยผม against วิธีการดุมาตลอดผมจะใช้วิธีการที่เราคุยกันแบบสมมุติว่าทำไม่ดีตรงเนี้ยวิธีแก้ไขคืออะไรบอกเขาไปเลยหรือว่าทำยังไงครั้งหน้าหรือถามก็ได้ว่าครั้งหน้าจะทำยังไงให้มันไม่เกิดสิ่งนี้ขึ้นให้เขาคิดวิธีการแก้ไขปัญหาด้วยตัวเขาเองแล้วสิ่งนั้น
มันจะช่วยให้เขาเองด้วยเติบโตขึ้นในฐานะเป็นแบบทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องบอกว่าทุกคนน่ะในสตูใหม่หมดไม่ได้มาจากฟิลแบบเป็นแอร์เนี่ยมีแอร์2 คนในบริษัทผม เข้ามายังไงนะหมายถึงว่าเข้ามาสมัครปกติเลยใช่ป่ะ ส่วนมากจะเป็นคนที่ใกล้ตัวผมอยู่แล้ว ไม่ได้ร้องเพลงแล้ว ไม่แต่ นึกว่ามีปมเรื่องนี้ก็เลยแบบงั้นฉันออดิชั่นด้วยกัน ให้ร้องเพลงก่อนเฮ้ยอะไรเงี้ยไม่แต่ทุกคนคือแบบมาจากฟิลคนละฟิลมีแอร์โฮสเตส2 คนแล้วก็มีวิศวกร1 คน เดี๋ยวนะแอลเซตตอนนี้ปัจจุบันทำหน้าที่อะไรอยู่ครับ PR ก็เป็นคือบริษัทผมจะไม่ได้แบ่งขนาดนั้นก็คือทุกคนจะแบบเหมือนกึ่งผู้จัดการส่วนตัวก็คือทำทุกอย่าง approve นู่นนี่นั่นมาถึงแล้วก็ดูนู่นนี่นั่นดูสคริปต์ทุกอย่างอะไรเงี้ย วิศวกรก็มีเหรอ วิศวกรใช่ไหมครับคุณโจ แต่ว่าต่อให้ทุกคนจะแบบมัลติฟังก์ชันขนาดไหน ทุกงานต้องผ่านสายตาพี่ทุกงาน ใช่ คือ ทุกงาน เรียกว่าตัวเองเป็น ต้อง perfectionist มี ได้ ควา ปะ ม perfectionist ป่ะ ก็ค่อนข้างเพราะว่าเราไม่อยากให้มันมีปัญหาตอนอนาคตไงแต่หลังๆคือเราก็ต้องเลือกเขาเรียกว่าเรียนรู้ที่จะไว้ใจทีมงานด้วยเพราะว่าเขาก็ทำมานานแล้ว อันนี้ พอมา คือ ถึงจุดหนึ่งแล้วเขาก็จะแบบรู้แล้วว่าต้องทำอะไรเงี้ยหลังจากนั้นมันก็จะไม่ผมไม่เคยดุเขาหรอกมีแต่ช่วงเนี้ยเขาจะดุผมมากกว่า เพราะว่าผมอาจจะเป็นคนที่พอสมมุติว่าไม่อยู่ในงาน สมมุติว่าผมไม่ได้อยู่ในโหมดที่ทำงานใช่ไหมผมจะเบลอๆงงๆ อยู่ใน ใช่จะใช้ชีวิตในนี้ ใช่ชีวิตในนี้เหมือนกัน แล้ว จะอยู่นี่มันจะมึน แล้วบางทีผมจะเดินเลยไป แล้วบางทีก็แบบคุณน้ากลับมาก่อนคุณน้าอย่าเพิ่ง เขาเรียกคุณน้า ใช่คนคุณน้าน่ารัก อ๋อจะได้อ๋อคุณน้าสอนคุณในองค์กรเรียกผมว่าคุณน้าอย่าไปคุณน้าเดินรอทีมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมเราเก่งเรื่องใช้ชีวิตในหัวอยู่แล้ว แล้วก็แบบแล้วในห้องผมห้องแฮมเวลาแต่งหน้าอะไรเงี้ยเงียบมากเป็นห้องสมมุติว่าเราแต่งห้องกับศิลปินคนอื่นใช่ปะเขาขำอะไรกัน ใช่ ห้องเรา ห้องมันเสียงดังใช่ปะ เงียบมากเพราะว่าแบบไม่ได้คุยอะไรกันเลยเพราะทุกคนเป็น introvert อะไรเงี้ยเดี๋ยวบางทีเขาคุยกันผมก็นั่งเงียบๆคนเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่ามันดีนะหมายถึงว่าทุกคนเราไม่ได้ทำงานกันในฐานะแบบว่าหัวหน้าลูกน้องเราเป็นแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องกัน ครอบครัว ก็ครอบครัวกัน ผมทำผิดเขาก็เตือนได้เขาทำผิดผมก็เตือนอะไรเงี้ย อีกอย่างหนึ่งคือเขาเรียกว่าโลกแมวงอก คือพี่นิดเลี้ยงแมวเยอะมาก โอ้อัน แล้ว นี้ ส่วนมาก เป็ เป็น นแมวจรหมดเลยปะ คือเราเป็นคนที่เป็นแมวจรหมดเลย เพราะว่าตอนเด็กๆเป็นคนที่เห็นสัตว์ที่มันจรจัดแล้วมีประเด็นกับจิตใจ มันรู้สึกว่าอยากช่วยรักสัตว์จนเราอยากจะเป็นแบบสัตวแพทย์ช่วงหนึ่ง เขาอยากเป็นสัตวแพทย์ด้วยเหรอ ใช่ เป็นหลายอย่าง อยากทำ มีหลายอย่างที่อยากเป็นคืออะไร เคยจะย้ายโรงเรียนออกไปเพื่อจะไปเรียนสัตวแพทย์ตอนมสามแต่ว่าคิดว่าแบบไม่น่ารอดว่ะเพราะว่าตอนนั้นเกรดเฉลี่ย 0.91 ไม่น่ารอด เดี๋ยวจะทำแมวเขาตายอีก ไม่น่ารอดขอเป็นคนเลี้ยงอย่างเดียวพอ ทั้งหมดกี่ตัวตอนนี้พี่ ทั้งหมด 17น่าจะ17 ได้ 17 ตัวแต่จำได้หมดใช่ไหม น่าจะจำได้หมดนะ จริงเหรออ่ะอันนี้คือเหมือนเกมแฟนบันธุ์แท้ เอ้ยก็ว่าอยู่ มีเป็นป้ายเลย เดี๋ยวจะมีหน้าน้องแมวมาให้ เปิดมาผมตอบได้จะตลก แล้วผม ปะ มีแมวดำ4 ตัวอย่างเงี้ยจะแยกยังไง ผมไม่ยินผมแอบดูไป ผมบอกทีมงาน ว่ะ เฮ้ยยากจำได้ไงหมายถึงว่าถ้าทายหมดเก่ง ไม่ มาก มันต้องมี คล้ายกัน มี มา จุด ก ที่ไม่เหมือนแหละคนเขาเป็นคนดีเทลขนาดนี้เขารู้ผมว่าเชื่อว่าเขารู้ อ่ะตัวแรกครับ ครับผม ไป อันนี้น่าจะเป็นเนี่ยมันจะมี เราผิดหวังมาก แม่มันกับลูกมันลายเหมือนกัน เอาเหรอไม่แต่ ลองดูจากปอดนี้ บอกคอนี้ไง โอ้ยตายแล้ว ไอ้อึ่งหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่อันนี้อึ่งอันนี้ อันนี้อึ่งอ่ะอันนี้ พอตเตอร์ พอตเตอร์ถูกพอตเตอ โอ ร์ เค ตัวนี้ครับ ไอ้ตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรแมวแต่ชื่ออะไรไม่รู้แต่แมวแน่ๆตัวอะไรตอบได้ คล้ายๆตัวนี้ อ๋ออ่าง อ๋อ ไม่คือบางทีไม่ใช่ผมไงอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ผมตั้งชื่อด้วย เข้าใจได้ บางทีตัวเนี้ยมาจากไหนก็ไม่รู้ตามไอ้อึ่งมาบางอึ่งไปข้างนอกใช่ไหม อ๋อคือเป็นแมวจรไง ใช่เป็นแมวจรแล้วเขา พอ เข้า มา มา ตามไอ้อึ่งมาก็เลย ใช่ อ่าง ก็ ไปเล อ่าง ย ใช่ นี่เหรอคนที่เพิ่งชมเพราะว่ามีจินตนาการที่มีเรื่องราวให้ดี ไม่ใช่ผมแม่บ้าน คนอื่นบ้าง อ่ะตัวต่อไป อันนี้น่าจะได้ อันนี้ลูน่า ลูน่าเว้ย อั นี่ นนี้พี่คุโระ คุโระอุ้ยอันนี้ใครกัน โคร มาก โมดำปะ อันนี้จะ Space ไม่ก็ Black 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 Space อันนี้แมวใคร แมวใครแมวเรา ชื่อเบิ้ลกันเลย อ๋อไอ้ตัวนี้มันในโมโม่ปะ ใช่โมโม อ่า ตัวนี้อันนี้ต้องปิด โอ้โห อันนี้ ตาย เพราะว่า แล้ว ปอกคอบอกชื่อ
ไม่สเปซก็แบล็กมันเหมือนกันนะ ไม่ใช่ แวดำ เลยทั้งคู่ มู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  มูมูใช่ เนี่ยแม่บ้านผมชอบตั้งชื่อแล้วผมก็จะจำไม่ได้ นี่ตอนนี้อยากรู้เลยสเปซตัวไหนอะเพราะมาทุกตัวเลยสเปซ อันนี้พี่เลียวมะป่ะ เรียวมะตัวนี้ครับ ซารุ ตัวนี้น่ารักจัง จริงๆซารุเนี่ยผมจะตั้งชื่อให้เขาเป็นสิงโตใช่ผมหาภาษาญี่ปุ่นแล้วผมเขียนสิงโตภาษาญี่ปุ่นแล้วมันขึ้นซารุตั้งชื่อซารุเลยเรียกไปสักพักหนึ่งเพิ่งรู้ว่าซารุแปลว่าลิง จะบอกผมอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นอยู่ซารุไม่ได้แปลว่าสิงโตซารุโทบิอย่างเงี้ย ตัวนี้คือ ลิง พี่ไดจิอันนี้ต้นกำเนิดคือเขาเข้ามาในบ้านแล้วโดนหมาฟัดข้างหน้าบ้าน แล้วผมตกใจแมวตา คือกัด ใช่เป็นผมเมื่อก่อนเลี้ยงหมาแล้วผมก็เอาไงดีว่าไปก็เลยพาไปโรงพยาบาลแล้วก็เลยเขาก็เลยเป็นหัวแหว่งตรงนี้ไดจิแล้วไดจิแปลว่าสายฟ้ามันเหมือนสายฟ้าก็เลยนี่ผมตั้งชื่อเองผมจะจำได้นะฮะ ตัวที่ตั้งเองจะจำได้มีหลายชื่อมากกว่านี้เพราะเป็นแมวจรชื่อโลนิน ไม่ใช่โรนิน ใช่ปะ ไม่ใช่ ตัวนี้นะ ใช่ไม่ใช่โรนิน ไข่อยู่เนี่ย จริงนะบางชื่อที่พี่พูดมา ไม่มีด้วย ไม่มีในแผ่นป้ายนี้ด้วย ก็เขาเป็นศิลปินเขาต้องแต่งใหม่ ไม่มันมีนะแมวที่ชื่อโรนินมันมีแสดงว่ามันมีมากกว่า17ตัวไปแล้วนะ น่าจะมากกว่านะอันนี้ไม่ใช่ โปโก ชอบที่พี่ทุกคนรู้ทันทีอันนี้แบบไม่ต้องคิด ตัวนี้ เลย น่าจะ ชิ ง่าย โร่ ตัวสุดท้ายครับ คิริน คิริน เรื่องนี้สอนหรือว่าแทงไม่พร้อมอย่าเพิ่งมีลูกเยอะ ถามเรื่องนี้ดีกว่า งั้นมันเป็นเรื่องดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยเรื่องนี้แล้วก็คือเรื่องคอนเสิร์ตใหญ่ที่อันนี้เป็นคอนเสิร์ตใหญ่เดี่ยวครั้งแรกที่ Impact ถูกไหมครับ ถูกครับเป็นอารีนาโชว์ครั้งแรกนะ Arena Show ก็คือโชว์ที่ทำในอารีนาก็คือในสเกลอารีนา อันนี้สเกลคือกี่คนนะครับ 10,000ใช่ครับ 14 Impact ใช่ อันนี้นิดเดียวที่จะให้ผมนั่งคือตรงไหน ที่ออฟเฟอร์มาที่ใน ที่ครึ่งราคาได้ตัวไหนบ้าง จะเป็นอยู่ข้างหลังกับทีมงาน โอเค อย่าลืมกดเอฟเฟกต์นะ คุณรอหน้ามาอยู่ใกล้กดเอฟเฟกต์ใส่นะ รอมาเดินหน้าเวทีมันจะถึงพุ่งเลย โอเคก็อันนี้เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ Impact ครั้งแรกคือแบบพอออกมาขนาดนี้แล้วว่าพอเป็นแบบสเกลนี้ยังมีความตื่นเต้นอยู่แบบไม่มีแล้ว ผมว่ามันก็คงมีความตื่นเต้นแหละแต่ว่าผมจะไม่ค่อยรู้สึกถึงความตื่นเต้นจนกระทั่งแบบ วันจริง วันเพลงแรกของโชว์น่าผมจะตื่นเต้น แล้วโชว์ครั้งเนี้ยคือมันจะแตกต่างยังไงกับครั้งที่แล้วอะพี่ที่โชว์เดี่ยวไป ผมว่าด้วยความที่สเกลมันใหญ่ขึ้นอ่ะมันเล่นอะไรได้เยอะมากแต่ว่าเรื่องราวของเรเจแอนอ่ะมันเป็นเรียกว่า Space Shuttle มันคือการเดินทางในรถไฟเนาะแล้วการนี้มันคือสเตชันที่ทำไมถึงชื่อ Red Giant มันดูยักษ์แดงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ามันคือสถานที่เว้ยมันจะเกี่ยวอะไรกับสิ่งที่อยู่ คือ ข้างใน มีสตอรี่แน่นอน ใช่ มีแน่นอนเพราะตอนแบบไอ้ ตอนที่ไป Space Shuttle นั่นนะผมแบบการเล่าเรื่องผ่านแบบวิดีโออะไรมันดูแบบ มันเหมือนชมนิทรรศการอย่าง ใช่ หนึงอะ ผมชอบมากเลย เหมือนนั่งดูเรื่องราวอะไรบางอย่างแล้วก็ไปเจอเอาง่ายๆเล อันนี้ เจ ก็ น มี เนี่ยมีสิทธิ์มีตัวละครเพิ่มมาปะ จริงๆ Red Giant ก็คือตัวละครใหม่ เอาตัวละครใหม่ ใช่ คืออย่างที่เรารู้ว่า Sunshine น่ะคือ Alter Ego ใช่ไหมฮะ แล้วเวลาที่พระอาทิตย์ที่มันแบบมีสเตจหนึ่งที่มันแบบเปล่งแสงมากๆ ก่อนที่มันจะกลายร่างไปเป็นอย่างอื่นน่ะมันจะเรียกว่า Red Giant พูดถึงเพลงใหม่หน่อย ให้ฝากเพลงฝากเพลง ที่เพิ่งฝากเพลง นี่มาโปรโมทเพลงเนี่ยเล่าเรื่องอื่นเพลินเลย พี่บอกแล้วช่วยคุยยาวเราสองคนอะ ก็คือมีฉันก่อนเจอเธออ ม Lost and Found ซึ่งเพลงนั้นเป็นเพลงไทยนะที่พูดถึงเรื่องของการที่อยากกลับไปเป็นตัวเองก่อนที่ฉันจะแบบถูกแตกสลายด้วยกันแบบอยู่ใน relationship ที่มันท็อกซิกกับเธออะไรเงี้ยก็คือ Lost and Found ก็คือเหมือนแบบแผนกที่เราเสียตัวเองไปแล้วเราก็ได้เจอตัวเองกลับคืนมาอะไรเงี้ยก็จะมีความไว้แบบ positive เล็กๆ อยู่ positive อันเพื่อให้เรากลับไปรักตัวเองเหมือนเดิม เข้าใจมนุษย์ เหมือนเป็นการเตือนมากกว่าว่าจริงๆแล้วทุกคนสวยงามนะถ้ามันไม่ต้องผ่านแบบเรื่องราวที่มันแย่ๆมาอะไรเงี้ยอยากให้จำตัวเองในวันแรกก่อนที่เราไปเจอเรื่องแย่ๆมากกว่าว่าวันนั้นเราแบบสวยงามแค่ไหน สุดท้ายครับพี่เจฟในมุมมองของพี่เจฟเนี่ยทำยังไงวงการทีป๊อปถึงจะเป็นที่รู้จักในตลาดโลกมากกว่านี้ โอ้โหนี่คำถามจริง คำถามแบบว่าเชิงลึก อันนี้คือมงกุฎการจะลง อันนี้คือ มือผมจะลงหรือผมจะทำอย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับคำตอบของคุณครับ คำถามชิงมง ให้ความรู้สึกเหมือนกูเป็นวิทยากรมากจะไปรู้ป่ะเนี่ยแม่งเป็นคำถามสุดท้ายโอ้โห ไม่ต้องเป็นคำถามจะเมื่อวันนี้วันที่แก้แค้นที่สร้างเกมให้กูเล่นไม่ผ่าน
ถ้ารู้ก็ไปเองแล้ว เอางี้เนี่ยเปลี่ยนดีกว่าเป็นมุมมองทีป๊อปในยุคนี้สำหรับพี่เจมส์ เพราะมันดูผมรู้สึกว่า คื มั อน ตอน ดู นั้น global มากขึ้นนะตอนเนี้ย มันแมสมากอ่ะ ผมว่าเหมือนแบบหลายๆคนเริ่มเห็นเพราะว่าเราได้เห็นทีป๊อปในตลาดโลกเยอะนะเอาจริงๆที่ไปแฟชั่นวีคกันอะก็คือแบบหลายๆคนก็คือไปจากวงการทีป๊อปนี่แหละคือทีป๊อปมันไม่ได้หมายความว่าแบบว่าคนต้องร้องเพลงเท่านั้นอะไรเงี้ยมันคือ culture T-pop culture ของไทย T-pop culture อะไรเงี้ยที่มันกำลังแบบว่าเหมือนแบบเติบโตขึ้นมากอะไรเงี้ยเราได้เห็นลาตินอเมริกันที่ชอบศิลปินฝั่งไทยหรือว่าหลายๆคนที่อยากอย่างอเมริกาญี่ปุ่นหรือเกาหลีบางทีชื่นชอบศิลปินฝั่งไทยที่อยากให้เราไปจัดผมว่ามันยังเติบโตได้อีกอะไรเงี้ยแค่ว่าเหมือนถ้าให้พูดตรงๆก็คือต้องมีการสนับสนุนจากภาครัฐนะพูดตรงๆแล้วมันก็จะช่วยให้เรามัน อันเนี้ยรู้สึกเหมือนเป็นวิทยากรจริงแล้วเพื่อที่เราจะได้แบบว่าเหมือนมันไปได้แล้วอ่ะขอแค่แรงหนุนอีกนิดนึงอ่ะที่เราไปแล้วก็ผมว่าศิลปินไทยเรามีของมากๆจากการที่เราได้ไปแบบได้เห็นน้องๆที่เติบโตขึ้นมาในวงการฮิปฮอปเก่งมากมันต้องทำต่อไปอ่ะมันหมายถึงว่ามันไปไกลแล้ว เราต้องไปต่อแล้วก็จริงๆอย่ากลัวที่จะปล่อยสิ่งใหม่ๆออกไปแล้วก็อย่ากลัวที่จะเป็นตัวเองเพราะว่าเราจะได้เรียนรู้จากการที่เราผ่านการเป็นศิลปินมามันจะมีคนบอกให้เราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วพอเรา discover ตัวตนจริงแล้วอะเราเนี่ยแหละที่แตกต่างจากคนอื่นที่สุดแล้วเพราะว่าเราใช้ชีวิตมาไม่เหมือนกันเราจะมาใช้ชีวิตเหมือนกันไม่ได้มันเป็นไม่ได้สิ่งที่เราชอบ XJAPAN นู่นนั่นอะไรเงี้ยมันออกมาทางผลงานหมดเลยการ์ตูนอีเวนต์การ์ตูนที่เราอ่านเราไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งจะออกมาผ่านงานที่เราทำเพราะฉะนั้นทุกคนมีของอยู่แล้วแค่เอาสิ่งที่เราเป็นออกมาให้คนอื่นได้เห็นแล้วสิ่งนั้นจะพาวงการฮิปฮอปไปข้างหน้าโอเควันนี้ได้คุยกับเจฟเยอะมากๆแล้ว เยอะไปบางทีครับ เยอะไปใช่ไหม จริงๆมันมีหลายๆเรื่องที่พี่ไม่เคยพูดที่ไหน ใช่ เลย ใช่ ปะขอบคุณมาก ใช่ ๆ ค ข รับ อบคุณมาก อิ่มอกอิ่มใจ กลับบ้านเลย เดี๋ยวผมดำเนินรายการแทนต่อเทปหน้า นี่แหละที่เราจะบอกให้ทำเพราะว่าไม่เคยมากัน2 คน ไม่เคยพูดปิดรายการทำไม่เป็นอันนี้พูดจริงไม่เคยปิดรายการอ่ะต้องทำพูดว่าอะไรอ่ะ ในฐานะวิทยากรวันนี้ โอเคครับขอบคุณตัวเองนะ ก็ขอบคุณเจฟซาเตอร์ที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการล้นฟีดด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องเตนะครับน้องมาร์คนะค ข รั อบคุณมากครับพี่เจฟ น้องๆที่มาเป็นพิธีกรให้พี่นะครับ ถ้าผมอยากดูรายการล้น ครับ ฟีดอีก ผม ต้องดูตอนวันไหนอะไร ครับ กี่โมงอะครับพี่เจฟ ก็กลับมาเจอกันนะครับผมทุกวันอาทิตย์นะครับผม 11:45 ทางช่องวัน 31 นะครับผม ครับผม ครับ แล้ว ปิดรายการครับ ๆปิดแล้วอยากให้พี่เจพี่ตลกสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ม้าที่ว่าเร็วยังแพ้ลาทำไมล่ะครับ เพราะลาไปก่อนสวัสดีครับอย่างนี้ มึงเขาเป็นศิลปินนะเขาไม่ใช่ตลกคาเฟ่นะเขาเป็นศิลปิน ได้ แต่มีคนอยากให้เขาทำ มาอะไรนะ ม้าที่ว่าเร็วยังแพ้ลาทำไมครับ เพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ อ๋อม้าที่ว่าเร็วยังแพ้ลา ทำไมครับ เพราะว่าลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม ขอบคุณเจมส์มากครับขอบคุณมากครับขอกราบเรียนเชิญพี่มินท์ไอโรมาโลนครับกราบเรียนเชิญ ถึงตอนนี้ยังมีคนคอมเมนต์อยู่เลยว่าแฟนฝรั่งอยู่ไหน มีใหม่หรือยังครับ คุยกับแม่ บอกเอ้ยมามันประมาณสถานการณ์ประมาณนี้ แม่ก็บอกไม่เป็นไรหรอกแกดวงดีเดี๋ยวแกก็รอดออกมาเนี่ยเห็นได้ปะเห็นนิ้วโป้งเท้าแกกับนิ้วชี้แกไหมนิ้วชี้แกยาวมากแสดงว่าแกอายุยืน โอ้โห